สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในวันนี้ครับในวันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับเป็นไม้แขวนเสื้อที่ใช้นะคือเป็นไม้แขวนเสื้อลักษณะหนาหน่อยครับเราจะมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางกันนะครับก็ใช้ตะกร้าด้วยนะครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากไม้แขวนพลาสติกครับผม